พรมแดนคือเส้นแบ่งอำนาจอธิปไตยของรัฐซึ่งมีเอกสารระบุรายละเอียดและมีแผนที่ประกอบเป็นลายลักษณ์อักษรรวมทั้งต้องมีหลักเขตแดนปักไว้บนพื้นที่ภูมิประเทศนั้นๆให้สังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งนี้เพื่อแสดงขอบเขตของรัฐในการใช้อำนาจอธิปไตยทุกเส้นพรมแดนบนโลกนั้นต่างก็มีความหมายลึกซึ้งทั้งในมิติประวัติศาสตร์การเมืองและภูมิศาสตร์บางเส้นเกิดจากเทือกเขาและแม่น้ำบางเส้นเกิดจากการเจรจาแต่ก็มีอีกหลายเส้นแบ่งที่เกิดจากสงครามและเลือดเนื้อของผู้คนทั้งนี้จากข้อมูลของสหประชาชาติและแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่จัดทำโดยสำนักข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกาปัจจุบันโลกของเรามีพรมแดนทางบกยาวรวมกันกว่า 250,000 กิโลเมตรซึ่งในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปรู้จักกับเรื่องราวที่สุดของพรมแดนโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศต่างๆมากที่สุดหรือบางประเทศที่ไม่มีพรมแดนติดกับประเทศใดเลยและบางประเทศก็มีเส้นแบ่งดินแดนที่สุดซับซ้อนครับการที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากนั่นหมายถึงการเพิ่มโอกาสทางการค้าและความท้าทายด้านความมั่นคงซึ่งประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศอื่นมากที่สุดอันดับแรกก็คือประเทศจีนที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้าน14ประเทศด้วยพรมแดนที่ยาวกว่า 22,000 กิโลเมตรติดกับประเทศรัสเซียมองโกเลียเกาหลีเหนือเวียดนามลาวเมียนมาอินเดียภูฏานเนปาลปากีสถานอัฟกานิสถานทาจิกิสถานคีร์กิสถานและคาซัคสถานความแปลกของพรมแดนของประเทศจีนคือมีตั้งแต่เทือกเขาหิมาลัยจนถึงทะเลทรายโกบีหลายส่วนนั้นเกิดจากเส้นแบ่งยุคจักรวรรดิและการเจรจายุคสงครามเย็นนอกจากนี้ช่วงพรมแดนประเทศจีนอินเดียก็เป็นหนึ่งในเขตที่ยังกำหนดไม่ลงตัวมากที่สุดในโลกส่วนอันดับ2คือประเทศรัสเซียครับเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านมากถึง14ประเทศเท่ากับประเทศจีนแต่ลักษณะการกระจายของพรมแดนนั้นแตกต่างจากประเทศจีนอย่างชัดเจนเพราะพื้นที่ของประเทศรัสเซียนั้นครอบคลุมทั้งยุโรปและเอเชียตั้งแต่ชายแดนด้านตะวันตกที่เชื่อมกับประเทศนอร์เวย์และฟินแลนด์ไล่ลงมาทางยุโรปตะวันออกกับกลุ่มประเทศบอลติกเบลารุสและยูเครนจนถึงคอเคซัสที่ติดจอร์เจียและอาเซอร์ไบจานก่อนจะทอดยาวเข้าสู่เอเชียกลางและเอเชียตะวันออกติดกับประเทศคาซัคสถานมองโกเลียจีนและไปสิ้นสุดที่ประเทศเกาหลีเหนือนอกจากนี้รัสเซียก็ยังมีดินแดนแยกอย่างคาลินินกราดริมทะเลบอลติกซึ่งติดโปแลนด์และลิทัวเนียทำให้พรมแดนของประเทศขาดช่วงเป็นส่วนๆความกว้างใหญ่และตำแหน่งที่หลากหลายเช่นนี้ทำให้ประเทศรัสเซียเป็นประเทศที่มีพรมแดนครอบคลุมภูมิอากาศมากที่สุดในโลกตั้งแต่เขตขั้วโลกอาร์กติกจนถึงเขตอบอุ่นของเอเชียตะวันออกส่วนอันดับ3คือประเทศบราซิลที่มีพรมแดนทางบกติดกับ10ประเทศครับได้แก่อาร์เจนตินาโบลิเวียโคลอมเบียไกอานาฝรั่งเศสปารากวัยเปรูซูรินาเมอุรุกวัยและเวเนซุเอลาทำให้ประเทศบราซิลเป็นประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านมากเป็นอันดับ3ของโลกรองจากประเทศจีนและรัสเซียพรมแดนเหล่านี้ทอดผ่านภูมิประเทศหลากหลายตั้งแต่ป่าแอมะซอนแม่น้ำสายใหญ่ที่ราบสูงและชุมชนชายแดนที่มีวัฒนธรรมผสมผสานประเทศบราซิลจึงเป็นตัวอย่างสำคัญของประเทศที่มีความท้าทายด้านการดูแลพื้นที่ชายแดนอันกว้างใหญ่ของประเทศในเวลาเดียวกันและนอกจากนี้ก็ยังมีประเทศฝรั่งเศสครับที่มีโครงสร้างพรมแดนติดกับเพื่อนบ้านที่ออกจะซับซ้อนประเทศหนึ่งของโลกเพราะอาณาเขตของประเทศฝรั่งเศสนั้นไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในยุโรปแต่กระจายตัวไปยังดินแดนพ้นทะเลหลายแห่งทั่วมหาสมุทรแอตแลนติกอินเดียและแปซิฟิกอย่างไรก็ตามดินแดนพ้นทะเลส่วนใหญ่เป็นเกาะจึงไม่มีพรมแดนทางบกกับประเทศอื่นยกเว้นเพียงเฟรนซ์เกียนาบนทวีปอเมริกาใต้ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศบราซิลและซูรินาเมเมื่อรวมกับพรมแดนบนแผ่นดินยุโรปที่ฝรั่งเศสนั้นติดกับประเทศเพื่อนบ้านอีก8ประเทศคือเบลเยียมลักเซมเบิร์กเยอรมนีสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีโมนาโกอันดอร่าและสเปนดังนั้นเมื่อรวมกับดินแดนพ้นทะเลแล้วประเทศฝรั่งเศสจึงมีพรมแดนทางบกติดกับ10ประเทศพรมแดนเหล่านี้มีความยาวรวมราว 3,900 ถึง 4,000 กิโลเมตรและเป็นส่วนสำคัญที่สะท้อนบทบาทเชื่อมโยงของฝรั่งเศสทั้งด้านการค้าการทหารการทูตและความมั่นคงชี้ให้เห็นว่าฝรั่งเศสนั้นไม่เพียงเป็นประเทศในยุโรปเท่านั้นแต่ยังเป็นอาณาจักรที่มีเครือข่ายพรมแดนครอบคลุมหลายภูมิภาคของโลกอย่างแท้จริง ประเทศที่ไม่มีพรมแดนทางบกเลยส่วนใหญ่เป็นประเทศที่เป็นเกาะหรือกลุ่มเกาะเพราะไม่มีพื้นที่เชื่อมต่อกับแผ่นดินประเทศอื่นโดยตรงทำให้มีพรมแดนทางทะเลทั้งหมด
ตัวอย่างเด่นๆของประเทศที่ไม่มีพรมแดนทางบกซึ่งเป็นประเทศที่คนทั่วโลกรู้จักและเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดได้แก่ประเทศญี่ปุ่นประเทศหมู่เกาะขนาดใหญ่ในเอเชียตะวันออกมีพรมแดนเป็นทะเลทั้งหมดสหราชอาณาจักรแม้จะเคยเป็นจักรวรรดิใหญ่แต่ปัจจุบันเป็นเกาะบีเทรนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือไม่มีพรมแดนทางบกกับประเทศอื่นในแผ่นดินยุโรปส่วนออสเตรเลียเป็นประเทศและทวีปที่ตั้งอยู่โดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแปซิฟิกและอินเดียพรมแดนรอบประเทศทั้งหมดเป็นพรมแดนทางทะเลเท่านั้นแม้จะอยู่ใกล้กับประเทศอินโดนีเซียติมอร์เลสเตและปาปัวนิวกินีแต่ก็ไม่มีพื้นที่ใดที่เชื่อมต่อกันทางบกออสเตรเลียจึงจัดอยู่ในกลุ่มประเทศขนาดใหญ่ที่ไม่มีพรมแดนทางบกร่วมกับประเทศเกาะอื่นๆเช่นเดียวกับประเทศนิวซีแลนด์ไอซ์แลนด์ญี่ปุ่นแต่ความโดดเดี่ยวของออสเตรเลียเป็นระดับทวีปทำให้เป็นตัวอย่างที่ชัดมากของประเทศที่มีพรมแดนเป็นทะเลทั้งหมดครับพรมแดนที่ยาวที่สุดในโลกคือพรมแดนระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดามีความยาวรวมประมาณ 8,891 กิโลเมตรซึ่งรวมทั้งพรมแดนบนแผ่นดินใหญ่และส่วนที่แบ่งระหว่าง阿拉斯ก้ากับแคนาดาโดยเส้นเขตแดนนี้พาดผ่านภูมิประเทศหลากหลายตั้งแต่ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกทะเลสาบเกรทเลคส์ทุ่งหญ้าแถบแพรรี่เทือกเขาร็อกกี้ไปจนถึงชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกและต่อเนื่องขึ้นไปยัง阿拉斯ก้าจรดมหาสมุทรอาร์กติกทำให้พรมแดนนี้สัมผัสมหาสมุทรถึง3แห่งได้แก่แอตแลนติกแปซิฟิกและอาร์กติกทั้งนี้ด้วยพรมแดนระหว่างประเทศที่มีความยาวจึงมีหลายจุดที่ทำให้เกิด1พื้นที่2ประเทศอย่างเช่นในเมืองเดอร์บี้ไลน์ที่มีจุดชายแดนระหว่างประเทศผ่ากลางเมืองทำให้บ้านบางหลังหรือแม้แต่ห้องสมุดประชาชนหรือโรงละครของเมืองก็มีเส้นขั้นผ่ากลางทำให้เกิด1พื้นที่2ประเทศครับพรมแดนระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดาแม้จะเป็นพรมแดนที่ยาวที่สุดในโลกแต่กลับเป็นหนึ่งในพรมแดนที่สงบที่สุดไม่มีแนวกำแพงไม่มีป้อมทหารมีเพียงเสาหลักเขตและป้ายเตือนที่เรียบง่ายว่ากำลังเข้าสู่อีกประเทศหนึ่งพรมแดนนี้มีรากฐานจากสนธิสัญญาปารีสค.ศ. 1783 หลังสงครามประกาศอิสรภาพของสหรัฐและได้รับการกำหนดสำรวจและดูแลอย่างต่อเนื่องโดยคณะกรรมาธิการพรมแดนระหว่างประเทศซึ่งยังคงทำงานร่วมกันระหว่าง2ประเทศจนถึงปัจจุบันถัดมาในส่วนของพรมแดนที่ยาวที่สุดบนแผ่นดินเดียวกันนั่นก็คือพรมแดนระหว่างประเทศรัสเซียกับคาซัคสถานซึ่งเป็นพรมแดนที่ทอดยาวกว่า 7,600 กิโลเมตรผ่านที่ราบกว้างใหญ่ของยูเรเซียไม่มีภูเขาใหญ่ไม่มีทะเลกั้นขวางทำให้เป็นเส้นทางสำคัญด้านการค้าและการเชื่อมโยงระหว่าง2ประเทศโดยเส้นเขตแดนระหว่างประเทศเส้นนี้ได้รับการกำหนดขึ้นหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 และได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการในปี 2005 แม้ความยาวจะมากแต่พรมแดนนี้สงบเรียบร้อยและใช้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจมากกว่าการเป็นพื้นที่ความขัดแย้งพรมแดนที่ทอดยาว 1,214 กิโลเมตรระหว่างประเทศโปรตุเกสและสเปนหรือที่รู้จักกันว่าลารายาถือเป็นพรมแดนระหว่างประเทศที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันและยังเป็นพรมแดนที่ยาวที่สุดในสหภาพยุโรปอีกด้วยโดยจุดเริ่มต้นของเส้นแบ่งนี้มาจากสนธิสัญญาในปี 1143 ซึ่งเป็นการยอมรับอำนาจของราชอาณาจักรโปรตุเกสโดยราชสำนักกาลิเซียต่อมาได้รับการยืนยันและปรับปรุงอย่างชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นในสนธิสัญญาอันกาโซวัสปี 1297 โดยเส้นแบ่งเขตแดนหลักนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมานานกว่า 700 ปีแม้ว่าจะมีการปรับเล็กน้อยในรายละเอียดเช่นการเปลี่ยนเส้นทางแม่น้ำหรือเขตเมืองบางจุดซึ่งก็ทำให้ลารายาเป็นตัวอย่างของพรมแดนที่มีความเสถียรและต่อเนื่องที่สุดในโลกที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าเป็นพรมแดนที่ไม่เพียงสะท้อนประวัติศาสตร์ยุโรปยุคกลางแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบระหว่าง2ประเทศแม้จะผ่านการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสังคมมากกว่าหลายศตวรรษพรมแดนระหว่างประเทศเนเธอร์แลนด์กับเบลเยียมบริเวณเมืองบาเรได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในพรมแดนที่ซับซ้อนที่สุดในโลกเพราะดินแดนของทั้ง2ประเทศสลับกันไปมาเหมือนเกาะเล็กๆกระจายอยู่ทั่วในเมืองเดียวโดยพื้นที่ซับซ้อนเหล่านี้ไม่ได้ต่อเนื่องเป็นผืนเดียวแต่จะกระจัดกระจายอยู่ทั่วเมืองบาเรนัสเซาในฝั่งประเทศเนเธอร์แลนด์และบาเรเฮดโทในฝั่งประเทศเบลเยียมซึ่งก็ส่งผลให้เกิดเส้นพรมแดนตัดพาดผ่านถนนบ้านอาคารร้านค้าไปจนถึงร้านอาหารและพื้นที่เกษตรกรรมทำให้บางร้านกาแฟมีโต๊ะที่อยู่คนละประเทศ
บ้านบางหลังห้องนั่งเล่นอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์แต่ห้องนอนอยู่ประเทศเบลเยียมโดยหลักการกำหนดว่าในพื้นที่ซับซ้อนนั้นขึ้นอยู่กับประเทศใดก็ให้ดูที่ประตูว่าอยู่ฝั่งประเทศไหนทำให้ในอดีตเคยมีบ้านร้านค้าที่ย้ายประตูเพื่อให้เข้ากฎหมายหรือภาษีที่ได้เปรียบกว่าเส้นพรมแดนทั่วเมืองจะถูกทำเครื่องหมายด้วยรูปกากบาทบนพื้นพร้อมตัวอักษร NL และ B ให้นักท่องเที่ยวเดินข้ามประเทศได้ง่ายๆไม่กี่ก้าวทั้งหมดนี้ทำให้เมืองบาเรไม่ใช่เพียงพรมแดนซับซ้อนบนแผนที่แต่ยังเป็นความซับซ้อนในชีวิตจริงของผู้คนและกลายเป็นหนึ่งในตัวอย่างพรมแดนที่ประหลาดน่าทึ่งและโดดเด่นที่สุดในโลกทั้งหมดนี้คือบางส่วนของเรื่องราวที่สุดของพรมแดนรอยต่อที่มนุษย์เราจะใช้จัดระเบียบโลกและเป็นภาพสะท้อนทั้งประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์และความสัมพันธ์ของผู้คนที่อาศัยอยู่ใต้เส้นแบ่งเหล่านั้นส่วนผสม CBD ใน Immunity Gummies มีกลไกช่วยลดการอักเสบและไม่ถูกจัดเป็นยาเสพติดครับทำให้ผู้บริโภคนั้นไร้ความกังวลเกี่ยวกับผลข้างเคียงโดยผลิตภัณฑ์นี้ช่วยเสริมการฟื้นตัวของร่างกายหลังจากทำงานหนักออกกำลังกายหรือในช่วงที่พักผ่อนน้อยได้เป็นอย่างดีโดยผู้ใช้ที่ไปคอนเสิร์ตหรือว่าออกกำลังกายหนักกลับมาแล้วรับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียและไม่เจ็บป่วยง่ายเหมือนเคยครับแล้วทุกคนคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ